เจอกันภูเก็ตจ้าขนาดนั้น ภูเก็ต ไม่กำลังจะไปไหนตอนเนี้ย ดอนเมือง นี่คือตอนนี้คือนั่งแท็กซี่ไปภูเก็ตนะคะ ดูดิเรือไหลแล้วหัวเปี้ยเลยหนาได้แล้วแล้วก็สแกนของกูเย้ได้นั่งใกล้กัน ดีเห็นคนละไม่ใกล้กันเท่าไหร่นะชั้นดีกับชั้นดี ทำไมมันเรียงเป็น A B C D E F นะ ว่ะ แล้วไม่ใกล้ตรงไหนเอ่ย ทุกคนนะคะดูนะคะ มันชอบหาเรื่องให้โดนด่านะคะ ชีวิตมันอะถึงจะมีความสุขเหมือนนี่ปลายเลย ทุกคนคือเหนื่อยมากอุ้ยเสื้อสวยจังเลยซิตี้คือแฮนนะคะเสื้อสวยจังเลยซิตี้คือแฮนนะคะเรียกมาแบบว่าถือกระเป๋าให้เมียถือกระเป๋าให้เมียมาด้วยกันหมอชนะหนึ่งแต่กูไม่ชนะละค่ะอันนี้เราถึงย่านกรุงเก่าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะนี่นะคะทุกคนคือมันสวยมากถ้าตัดรถข้างทางออกไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่พักนะจ๊ะเราเจอสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะไปตาแค่ทำได้เลยโอ้เอว ดูดิคืออะไรแบบนี้ นี่คือโอ้เอว อันนี้ได้ไหมครับพี่เอาเป็นRAW แล้วกัน ไม่อยู่โฟล์กูก็นึกว่าจะโซดาพี่ก็พี่เซนโซดาเรียกเธอเมื่อกี้เอาอะไรบ้างสั่งอะไรบ้าง มีฮกเกี้ยนเมนูแนะนำที่ร้านกูปีเสียงแล้วก็แกงมัสมั่นไก่กับโรตีเขาบอกให้ทานคู่กัน เอาโรตีมากี่แผ่น ฮะ เอาโรตีมากี่แผ่น 2 แผ่น2 คน รอดูนะคะ คนละแผ่น มาขอบคุณค่ะดีมากดีมากบรรยากาศเป็นไงคะค่อนข้างเงียบดูแบบว่าก็เรื่อยๆดีนะภูเก็ตอาจจะเป็นเมืองสโลว์ไลฟ์ในที่สุดณตอนนี้มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะแต่รอให้เรากลับไปก่อน ก็มาเป็นคนสวยๆมา สวยมาก ทำคนสวยๆได้มา พรุ่งนี้
กินมาม่านะคะ มีสาวผู้มีสาวไม่ต้องแดกเลยนะโจ๊ก อ๋อไม่เป็นไรกลางวันกินข้าวฟรี ท สุดปังจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะให้มึงกินอันนี้ ำรู้แต่ว่าอันเนี้ยแรงมาก ให้มึงกินอันนี้ 1 คำเท่ากับวอดก้า3 ขวด พูดมากกว่าให้กินอันนี้ แล้ว ให้โซดแล้วก็กินไอ้อันนั้นตามบัวลอยอ่ะ น้ำมันมะพร้าวอย่าให้หกนะตอแหล ไหนกินอันนี้อ่ะกินอันนี้ดิ อันนี้หวาน เร็วเร็วกินอันนี้เจมเอาหน้ามาอันนี้แสงสวย กูต้องเปลี่ยนโต๊ะแล้วไหม เออเก็บทรงไม่อยู่ กูเมาตอนที่นั้นไปผักทองถ้าที่ผักทองอันนี้คือในเมืองคือแบบก็ในเมืองดีแบบของกินเยอะ ที่ถ่ายรูปสวย เป็นยังไงคะคืนแรก ดี ไปทำอะไรมา ไปได้ค็อกเทลมา พูดเพราะๆหน่อย ไปกินค็อกเทลมา เมื่อวานลุงก็ ไป ดื่ ดื่ ม มค็อกเทลมา ร้านฝั่งนี้น่ะ อยู่ในซอกอุ้ยมันบรรยากาศร้านเนี่ยร้านนู้นเราดูเลยดูเลย ก็คือเป็นร้านที่ไม่มีไฟ ค็อกเทลดีมาก ไปหนึ่งฮอเทลร้านผู้ชายหล่อมาก ขับ 48 ค่ะ ไม่มีคนไทยนะ มีบาร์เทนเดอร์กับคนไทย แต่ผู้ชายก็ดีมากบาร์เทนเดอร์ ก็คือบาร์เทนเดอร์เรานั่นเองที่ดีที่สุดเขาจะชอบเขย่าข้าว เอ้ย อยากขายได้ไง อันนี้ก็ชิโนทาวที่เราไม่เห็นชิโนทาวที่เรา จริงทุกคนคือตอนเนี้ยมันเพิ่งไฟเขียวเว้ย รถเลยมาแบบเสียงดังเลย แต่ว่าบรรยากาศก็คือแอบเงียบ แล้วก็ร้านเนี้ยน่านั่ง มันเป็นร้านแบบคาเบียร์เรานี่ว่ามันโอเค ดูเป็นเบียร์ไทยหลายๆแบรนด์แล้วก็แบบคนโอ้เมื่อยแล้วอะไปละไปนอนกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดำน้ำ เย้คุณนี้ดำน้ำมา อันนี้คือห้องพักที่จริงๆถ้าแบบโฟกัสแบบต่ำๆก็คือรกมากทุกคน อันนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนอันนี้ก็ถูกนะคะตอนแรกจองกันมาเพราะว่าจะมากัน3 คน อันนี้เพื่อนอีกคนนึงไม่มาก็เลยขอเปลี่ยนมาห้อง2 คนนะคะไปแล้วไปดำน้ำแล้วยังเพื่อนยังไม่มาไปแล้วเดี๋ยวเจอกันมึงกูมากับตำรวจจราจรหรือ something ไฟแมนพอแล้วจ้าใช่มันเหมือนเราวงกลับไปที่เดิมเลยอันนี้คือแกงอะไรไม่แน่ใจอันนี้ผัดผักปลาหมึก คุณเจครับ จะปวดขี้อยู่นะกินเสร็จถามว่ามาพิพิธภัณฑ์ใส่ขาสั้นผิดไหม มาที่จอดรถค่ะ เขาได้ปะตัวเล็กอยู่ มึง กูลืมเอาตังค์2,000 มากูลืมเอาตังค์มา อ้าวแล้วโอนได้ปะวะ เดี๋ยวถามเขาว่าโอนได้ไหม เอาไอ้เนี่ยกูลืมเลยถ้ากูต้องมาจ่ายเนี่ยแต่กูมีตังค์ในบัญชีอยู่ที่จะจำไม่ได้ นี่นะคะได้กล้องด้วย อันนี้คือพี่สายใช่ไหมคะ น่าถึงกู เ
จะไปตกหมึกกันหลอกหน้าเปล่าถ่ายวิดีโอส่วนเราเมาเลยอ่ะนั่งอยู่กับตุยเย่น้องหมึกยังไม่มานะคะ 2,000 years later. อะเอาขึ้นมาไหม ฮะอันไหนนั่นแหละเก่งเก่งหนึ่งต่อสนับก่อน ม้าหายไปไหน ส วะ นับก่อน เก่งเลยได้ค่าตัวไหมเนี่ยพวกเราอะ อุ้ยเข้าไปแล้ว เราว่าหา บอกที่ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้อยู่หลังเกาะ ฮะ ไม่รู้ที่ไหนที่เรา ต่อที่เลยโอ้โห Hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. อยู่ที่เอลเฮ้ยกุชชี่เบลมันเลื่อยลงมา อยู่ที่เอลเย่เย่อย่ามานะไอ้กินข้าวอยู่ที่บีชก็เฮค่ะเขามาให้เราชมอ่ะทุกคนดูดิค่ะรู้มันขนลุกอ่ะอุ้ยแม่ก็ขนลุก หรือว่าจะมันขนลุกคือแบบนี่พูดที่เดียว นี่อยู่ที่เกาะเฮนะคะ คือสวยมาก ค่าขึ้นเกาะที่นี่จะคนละ100 บาทนะคะ แล้วก็มีน้ำมีอาหาร มีแบบพายเรือคายักแบบอันนี้ แล้วก็มีเล่นอะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราขึ้นมาที่เกาะใช่ปะเขาก็จะมีแจ้งรายละเอียดนั่นอ่ะ อันนั้นก็คืออีกอันนึง อันนั้น1,300ปะวะ หรือเท่าไหร่นี่แหละแต่ว่าอันเนี้ย800 หรือ 600นี่แหละ ดูดิ คือดีเว้ย โอเคเลยสวยเนาะ ถ่ายรูปสวยเนาะ แต่เราได้รูปไม่สวยทุกคน เราฟ้อง เฮ้ยอย่าระวังเหยียบอันนั้นนะ สวัสดีค่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยเดินเซหนึ่ง เร็วไปแล้ว เดี๋ยวจะทิ้งอะไรนะ Facebook ไว้ของเรือ โหหินเต็มเท้า ถ้าปูกับเพื่อนก็คือหินเต็มตีนแล้ว เราก็จะไม่เหลือค่ากินเพิ่มเลย อันนี้เขาบอกเขารับบทเป็นโอเอ๋วจะมาตามหาเต๋นะคะทุกคน อันนี้เราเพิ่งอาบน้ำอาบท่ากันเสร็จเนาะแล้วก็แวะมาที่นี่ค่ะท่าดาจำไม่ได้เหมือนกันว่าเต๋กิ้งไปตรงไหนบ้าง ฉากที่ข้างรักถึงที่สุดใส่หมวกกันน็อกค่ะ ใส่ให้หน่อยดิ โมเมนต์หนึ่งติดเธอด้วย รับบทหนึ่ง 君の虜になってしまえばきっと โอ้ยนี่หู นี่แล้วก็แบบว่าให้ทุกคนดูก่อน ชอบความมีไวนิลตามรอยหนึ่ง
ถามว่าตามไหมตามค่ะ เดี๋ยวคิดอยู่ว่าจะไปกินร้านที่เขาติวหนังสือมันอันนี้มันคือดีบุกเฉยๆไม่ใช่ดีบุกก้าโอเคดีบุกเฉยๆก็คือเป็นร้านที่เขาไปนั่งติวหนังสือกันอะ อ๋อ ไปค่ะหาข้าวกินค่ะไปคาเฟ่อีกหนึ่ง ไปเขาลังก่อน ไปขอร้านก็ไปปะเอาเงินเข้าก่อนไหมเผื่อเขามีเที่ยวด้วยกัน หรือมึงว่ามันจะเป็นเงินสด นี่เราก็กำลังขึ้นไปเขาหลังแล้วนะคะร้านเยอะอยู่นะ ทุกคนคือวิวดีนะ ทางที่ตกเลย ใช่แล้วมีความเห็นทะเลนิดนึงแต่ว่าดิฉันเป็นคนกลัวความสูงโอ้เมืองมันก็แน่นเหมือนกันเนาะเมืองภูเก็ตก็แน่นเหมือนกันนะเอาที่มันเห็นทะเลตอนเย็นกับเพลงแจ๊สเหรอ คนถ่ายเรื่องเนี้ยน้องเต้น ร้านเบียร์เมื่อวานก็ปิดโมมาหาเขาเย็น เขาบอกอันนี้คือที่เรียนพิเศษอะแล้วก็ข้างหน้าคือดีบุกเขาบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งในโลเคชั่นที่นั่งติว แต่ไม่แน่ใจว่าติวตรงไหน วัดท่ายังมูดดีมากอาหารมาครบแล้วค่ะมีใบเหลียงผัดไข่หมูฮ้องภูเก็ตแล้วอันนี้อะไรนะ กุ้งอะไรนะ กุ้งซอนนะคะ กุ้งซอสมะขามแล้วก็ข้าวตะลักเบิ้ลเขาเพื่อนกินข้าวเป็นโถกินข้าวเป็นหม้ออะค่ะ ไม่ได้กินข้าวเป็นจาน กินข้าวเป็นกะละมัง เออ ไม่เป็นจาน กินดิ ชิมก่อน ถ่ายยังอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งดิเดี๋ยวเย็นแล้วกัน จะแงบไปเหลียงมันก็เหมือนของแถมที่มาเจองานกาชาด1 แมตช์มองทางด้วยค่ะ ปิดปะจับเร็วเจ๊วันนี้กินอะไรคะ กินเบียร์นี่แม่เลย ถ่ายรูป ถ่ายปะ เดี๋ยวมันมึงรออีกแก้วกันเบียร์หนึ่งเน้นหน้ามึงไม่เน้นนะนี่ไง นี่ไงสารวัตร ผลไม้เนาะ ผลไม้สิ ว่าเจเมื่อกี้มึงพูดกูว่าอะไรนะ บอกกูฝันว่ากูเพียงเบ็ดปวดแขนเลย แล้วได้ปลาหมึกปะ ได้เยี่ยเลยฝันเหวี่ยงจนปวดแขนหมดเลย นอนแล้วนอนไปเวียงเบ็ดต่อเผื่อได้หมึกอุ้ยน้องไม่ออกเลย วันนี้วันสุดท้ายของภูเก็ตแล้วก็เดินเก็บคาเฟ่ก่อน
อยู่มา3 วันไม่ได้เข้าคาเฟ่เลยงง เขาเปิดเข้าไปชมแล้ว ให้เข้าเหรอ แต่เขาเข้าฝั่งเลยนี่ ทำไมตาบวมวะ งง แล้วก็อ๋อเหมือนบ้านตาลจะเปิดโอเคเดี๋ยวไปหาคาเฟ่ก่อน มากินข้าวนะคะ แต่ก่อนกินข้าวก็ทำอะไร ถ่ายรูปค่ะ เป็นการรออาหารที่ดีค่ะล่อเราด้วยการถ่ายรูป เดี๋ยวจะซื้ออยู่ค่ะ โอ้ยทุกคนพิกัดอันนี้คือร้านแชร์นะคะ ดีมากเลยค่ะ สวย งง เอ้ยดีแหง่นหน้าขึ้นอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะค้างไว้นะ สวยมั้ยแหง่นหน้ารับเลยอ่ะอย่างนั้นแหละ ก็สั่งเพิ่มที่ข้าวอ่ะเพราะว่าเห็นมันก็เพิ่มทุกที่อ่ะ ได้ ไม่มีคนอ่ะ เป็นเดินหนึ่งเอาเหรอข้างบนขึ้นได้เหรอ ห้องน้ำเหรอ อยู่เป็นซอสเลมอนอะ อยู่ใช่ไหมดี มะม่วงเบา1 นั่นเสียจริงอร่อยนะถ้าได้กินมะม่วง หอม หมึกหนัง อันนี้มันกรึบหรือว่าช่างเอฟเฟกต์ขึ้นมาในปาก ป้ากบโยง เล่นพอดวิดีโอสวยอ่ะ อันนี้นะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ ผิดจบครับ พี่จอบเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะทุกคน พี่เขาขับรถ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็พาเที่ยวดีมาก ไม่เห็นลูกคนหนู เหงียนหน้าไปทางแดดเลยอันเนี้ยสวย Banana Beach ก็ถ้าได้ยินเสียงตุ๊บก็หันมามองว่าใครตกหรือเปล่าข้างล่างสวยมาก เดี๋ยวเขาถ่ายทีตอนถึงข้างล่างนะคะ มีกระบองจะได้ ทรงตัวไม่ได้ค่ะ โอ้โห เดินลงมาก็คือสุดยอดมาก ชุด
ถือว่ามาดูพระอาทิตย์ตกได้โอเคเลยนะ ถ้าตรงนั้น จริง ทุกคนลองมาดูนะคะบานาน่าบีชโอเคเลยหลังจากที่เดินชมหาดนะคะ เราก็หยุดที่โคกแล้วหน้าก็คือเมือกไม่ไหว ร้อน มาดูเป็น ดูดิ เป็นเสื้อสีแดง เข้าได้นะคะสปอนเซอร์ ไม่มีเงินเที่ยวค่ะ เรากินโค้กทุกทริป ทุกคลิป แดกโค้กเหมือนโค้กเป็นผู้สนับสนุนหลักในการเดินทาง ทุกคนคงงงนะคะตั้งแต่ดูคลิปมาไม่เคยเห็นหน้าคนถ่ายเลยได้ยินแต่เสียงทุกครั้งที่ว่าจะไปเที่ยวไหนคือถ่ายคนอื่น ไม่ถ่ายตัวเอง แต่วันนี้ที่ถ่ายตัวเองเพราะอะไรคะนั่งมุมนี้รู้สึกสวย ก็ได้ถ่ายแค่นี้เลยจบ ที่ผ่านมาจังหวะเมื่อก็คือแบบไม่ถ่ายเหนื่อยเดี๋ยวเปลี่ยนไปนั่งอีกที่หนึ่งกันไปตรงนั้นดูพระอาทิตย์ตกสวย เริ่มดีแล้วปะ ไปค่ะทุกคน ต้องเปลี่ยนมุม หัวมึงขาดปะวะ อีกนิดนึงเนี่ยบ๊ายบาย ทุกนาทีผ่านพ้นไป ไม่มีใครเข้าใจทุกอย่าง ทุกนาทีที่ฉันเดินผ่านมา ก็เคยนั่งเหงาเหมือนเธอ ปลดปล่อยตัวเองค้นหาคำตอบไม่บอกกับใครว่าเสียใจ ในความรักที่ฝันใฝ่ได้แต่เก็บเอาไว้คนเดียว ท้องทะเลมีคลื่นลม